มาลดีฟเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในบักเก็ตลิสต์ของเฟิร์นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะและทั้งที่อยู่ใกล้ไทยมากแต่ก็ไม่เคยมาเลยด้วยเหตุผลที่ว่าเฟิร์นอยากเก็บที่พิเศษแบบนี้มากับคนพิเศษแล้ววันนี้เฟิร์นได้เจอคนนั้นแล้วค่ะทริปนี้เฟิร์นจะพาคนพิเศษของเฟิร์นนั่งเครื่องบินน้ำไปนอนวิลล่ากลางน้ำดำน้ำสีฟ้าใสไปหาฉลามหาปลากระเบนกินของอร่อยชมพระอาทิตย์ตกที่สวยทุกวันเลยทริปนี้จะเรียกฮันนีมูนได้ไหมนะไม่เอาดีกว่าจะได้ให้พี่บอมหาเรื่องพาเฟิร์นไปเที่ยวอีกหลายๆที่เลยก่อนจะเริ่มเที่ยวมาลดีฟมาทำความรู้จักกับมาลดีฟแบบสั้นๆกันก่อนนะคะมาลดีฟหรือชื่อทางการก็คือสาธารณรัฐมาลดีฟเขาเป็นประเทศนะคะไม่ใช่หมู่เกาะแบบที่หลายๆคนเข้าใจแต่เขาก็มีหมู่เกาะมากถึง 1,192 เกาะเลยค่ะประชาชนส่วนใหญ่ในมาลดีฟนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักนะคะแล้วก็เคร่งศาสนากันประมาณนึงเลยถ้าพักแบบโลคอลก็จะไม่มีแอลกอฮอล์ขายนะคะและตอนนี้เฟิร์นเดินทางมาถึงที่พักของเฟิร์นแล้วค่ะคลับเมดคานิโอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องกันนะคะอันนี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นกุญแจเข้าห้องของเราด้วยติดอันนี้สามารถลงน้ำได้ด้วยนะคะนี่ห้องแรกนะก็จะเป็นแบบห้องนั่งเล่นชิลๆนะคะแล้วก็พอเดินเข้ามาต่อมาเราก็จะเจอกับห้องนอนค่ะแล้วก็ทางนี้นะก็จะเป็น walk-in closet มีมินิบาร์นะคะที่สามารถกินได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าเป็น all inclusive นะคะแล้วก็มีที่รีดผ้าให้ด้วยมีที่ไว้แขวนผ้าด้วยนะคะก็ไปดูตรงนู้นต่อจะบอกว่าห้องนี้วิวสวยมากเป็นห้องวิวซันเซ็ตแล้วก็เดินมาทางนี้นะคะก็จะเจอกับระเบียงนี่ห้องที่เฟิร์นอยู่นะคะก็จะเป็นห้องวิวซันเซ็ตนะคะทุกคนฝั่งนี้เราจะมองพระอาทิตย์ตกได้แบบสวยมากๆเลยอันนี้เห็นแล้วเหรอเปล่าเขาบอกมา แล้วก็เราสามารถลงน้ำทางนี้ได้เลยด้วยนะคะทุกห้องของฝั่งนี้ก็จะมีทางลงน้ำของห้องตัวเองอยู่นะคะซึ่งน้ำตรงนี้จริงๆมันตื้นแต่เขาบอกว่าน้ำแรงนะเพราะฉะนั้นเขาจะมีเชือกไว้ให้ด้วยก็เราสามารถที่แบบจับเชือกได้เราจะได้ไม่โดนพัดออกไปไกลแต่ว่าถ้าโดนพัดออกไปจริงๆเนี่ยเขามี security นะคะที่คอยสอดส่องอยู่แล้วก็เดี๋ยวเขาก็เอาเรือไปรับค่ะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องน้ำอยากจะบอกว่าแบบโซนนี้ดีมากเลยทุกคนดูดิเราสามารถจะแช่อ่างแล้วก็ชมวิวนี้ได้นะคะอย่างที่บอกว่าตรงนี้มันเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกคือเราสามารถดูพระอาทิตย์ตกไปแล้วก็แช่น้ำไปก็ได้คือแบบดีมากแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็ห้องสุขาครับผมนี่ส่วนตอนนี้นะคะเฟิร์นขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมแรกที่นี่กันซึ่งเป็นกิจกรรมที่ยังไม่รู้เลยว่าจะกล้าทำหรือเปล่าขอไปดูของจริงก่อนอยากรู้ว่าดีคืออะไรตามมาดูค่ะคือจะบอกทุกคนว่าวันนี้ตอนแรกที่บอกว่าเฮ้ยเราจะมาเล่นกิจกรรมที่แบบไม่รู้จะกล้าเล่นหรือเปล่าใช่ปะมันคือกิจกรรมตรงนี้ทุกคนเห็นอันที่เป็นตาข่ายไหมคะเขาเรียกว่าทาพีซนะคะซึ่งมันเป็นกิจกรรมห้อยโหนที่มีน้อยที่มากที่เขาจะมีอะไรแบบนี้แล้วเราก็แบบว่าใส่ชุดออกกำลังกายเต็มที่เลยตั้งใจจะมาเล่นแต่เมื่อเช้าจะขนกระเป๋าจากบ้านแล้วคือบ้านเรามี3ชั้นเนาะแล้วกระเป๋ามันใหญ่มากแล้วก็แบบเหมือนขนผิดท่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบฟีลแบบหลังเดาะอยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้ามันมีการบาดเจ็บที่ร่างกายเขาก็ไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่ามันจะยิ่งเจ็บกว่าเดิมเราก็เลยแบบเศร้าเลยแต่ว่าก็ถูกของเขาแล้วแหละเราไม่ควรเล่นวันนี้หรอก วันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะจะไปพักผ่อนชิลๆแถวๆห้องแต่จะมาให้ดูว่าตรงนี้จริงๆมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะมีเรือใบด้วยแล้วก็มีคายักแพดเดิลบอร์ดด้วยหรือเปล่านะเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบมีแพดเดิลบอร์ดมีอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบดำน้ำตื้นตรงนี้ได้เลยนะทุกคนมันแบบมันดีมากแต่ว่านั่นแหละวันนี้ไม่ใช่วันทำกิจกรรมของเราเดี๋ยวเรากลับห้องไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำชิลๆแล้วก็ชิลแถวๆห้องกันดีกว่าค่ะวันนี้ฟ้าสวยมากเขาบอกว่านี่ฝนตกมาเกือบทุกวันแล้วเพิ่งมามีวันนี้แหละที่ฟ้าสวย
วันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ากินอะไรบ้างแต่ว่าก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังก่อนว่าคือที่คลับเมดเนี่ยนะคะเขาจะเป็น all inclusive ซึ่ง all inclusive เนี่ยมันก็คือการที่เราจ่ายค่าที่พักทีเดียวแต่ว่าเขาก็จะรวมทุกอย่างเลยรวมห้องพักรวมอาหารเครื่องดื่มเนี่ยเขารวมแอลกอฮอล์ด้วยนะแล้วอาหารคือเขารวมแบบ3มื้อเลยนะคะทุกคนก็คือแบบจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วหรือว่าถ้าจะจ่ายเพิ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกแบบกิจกรรมบางอย่างอย่างเช่นพวกเจ็ตสกีหรือว่าเซิร์ฟอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายเพิ่มหรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็จริงแต่มันก็จะมีแอลกอฮอล์บางอย่างที่มันแพงขึ้นไปอีกอันนั้นก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มนะคะแล้วก็ต้องอาหารถ้าอยากจะจัดเป็นแบบดินเนอร์แบบซันเซ็ตดินเนอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องจ่ายเพิ่มนอกนั้นก็คือฟรีหมดเลยค่ะมาดูอาหารกันจริงๆมันเป็นแบบสเตชันให้เดินตักนะคะซึ่งเราก็เดินตักกันมาประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะก็มากินข้าวเช้าอะไรกินข้าวเช้าอยู่ที่ห้องเนี่ยแหละก็คือว่าห้องตรงที่ยื่นออกไปกลางน้ำแบบนี้นะสามารถที่จะใส่ในแอปนะว่าตอนเช้าเนี่ยเราอยากจะกินอะไรบ้างนะคะก็ให้ติ๊กแล้วก็อยากจะให้มาส่งที่ห้องกี่โมงก็มาส่งได้เลยนี่นะคะเราก็เลยกินข้าวหน้าห้องกับวิวทะเลแบบนี้เลยซึ่งจริงๆฟันว่าห้องฝั่งเนี้ยคือดีมากๆตรงที่ว่ามันเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะตอนเย็นจะสวยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้อง FYI ไว้ก็คือฝั่งนี้จะแบบน้ำลงตอนเย็นเพราะฉะนั้นตอนเย็นมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนน้ำสะท้อนกับอาทิตย์ตกอะไรแบบนั้นนะคะก็คือแบบว่ามันสามารถลงไปเดินแบบน้ำอยู่ตรงข้อเท้าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อดีก็คืออย่างตอนเช้าเราสามารถมานั่งกินที่ระเบียงได้คือถ้าห้องที่หันหน้าไปทางซันไรส์อะมันก็จะร้อนมากๆระเบียงก็จะไม่สามารถมานั่งกินแบบนี้ได้นะคะอันนี้คือข้อดีเผื่อว่าถ้าใครจะตามมาพักก็สามารถถามเขาว่าอยากได้ห้องฝั่งซันเซ็ตอันเนี้ยก็แบบมานี้เลยดีมาก จะมากินแฮปปี้ลันช์กันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบริมหาดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่บรรยากาศดีมากแล้วก็มันจะเป็นพวกปิ้งย่างนะคะมี lobster ด้วยนี่ It's cheating season for God knows reason Stop making up excuses when I simply don't care Why don't you just move on we ain't going nowhere ที่นี่เราเห็นฉลามได้มันเห็นแมวจรเลยนะคะมันเยอะมากจริงๆนะนั่นน่ะตัวนั้นก็1ตัวใหญ่ด้วยนะมันเยอะอะตรงนู้นก็มีอีก1ตัวแล้วก็นี่อีก1ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนนี้นะคะเราว่างไม่ได้ทำอะไรนะคะก็เลยออกมาดำน้ำนะคะนี่จะเป็นตรงนี้เลยคือจะไม่ได้เป็นการดำน้ำแบบลึกอะไรนะเหมือนเขาให้เราลองแบบใส่อุปกรณ์เหมือนเวลาที่ดำแบบ diving แบบลึกอะแต่ว่าเราไม่ได้ดำลึกคือเพื่อให้เราแบบได้ฟีลว่าอ๋อเวลาไปดำน้ำจริงๆเนี่ยมันจะแบบประมาณไหนยังไงเพราะว่าน้ำตรงหน้าเจ็ตตี้หรือว่าเรือตรงเนี้ยมันไม่ได้ลึกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแบบลองฟีลบายบายจะป้ายยาพี่บอมสำเร็จไหมเรื่องของเรื่องคือว่าเฟิร์นอยากมีบัดดี้ดำน้ำด้วยแต่ว่าพี่บอมไม่ยอมดำกับเฟิร์นสักทีวันชูพี่บอมอย่าตื่นเต้นนะนี่นะคะเขาก็จะสอนเซตอุปกรณ์นะคะแล้วก็สอนในการใช้พวกแบบอะไรอุปกรณ์นั่นแหละ เดี๋ยวรอพี่บอมขึ้นมาแล้วเรามาดูกันนะคะว่าพี่บอมจะชอบหรือเปล่า
สนุกไหมสนุกไปดำน้ำกับเขาไหม Yeah he like itวันนี้เราจะไปทำอะไรเอ่ยดำน้มีคนติดใจดำน้ำมาดีใช่ไหมใช่แล้ว คือจริงๆต้องบอกว่ากิจกรรมที่นี่มันจะมีดำน้ำหลายอย่างเลยมันจะมีดำน้ำลึกนะคะแต่ว่านั้นเนี่ยก็จะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะมีตั้งแต่แบบพาไปดำแล้วก็อย่างเฟิร์นอย่างเงี้ยไม่ได้ดำมานานใช่ไหมเขาก็จะมีรีเฟรชให้ก่อนด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยดำเลยอย่างพี่บอมไม่มีใบดำแบบ Open Water เลยเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนคอร์สให้เรียนแต่ว่านั้นใช้เวลาประมาณวันครึ่งนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเรียนที่นี่ก็เรียนได้แต่ว่าต้องเผื่อเวลาหน่อยหรือถ้าเกิดว่าไม่ดำน้ำลึกเนี่ยเขาก็จะมี snorkel ด้วยนะคะเขาก็จะพาไปที่เกาะเห็นว่าเมื่อวานมีคนบอกเจอฉลามนอนด้วยแต่ตอนนี้ต้องรีบเดินก่อนเพราะว่าเรือจะออก10 โมงนะคะแล้วห้องเราอะคือมันแบบมันไกลมากคือมันดีนะตรงที่วิวมันดีมันสงบแต่ว่าไกลมากแล้วที่นี่คือไม่ได้มีรถบักกี้นะเดินเอาค่ะไม่อ้วนแน่นอนทริปนี้เมื่อกี้เราเห็นดอลฟินด้วย Where is dolphin นู่นทุกคนแต่ว่าเขาอยู่ไกลมากทุกคนอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้คือเปิดเห็นป่าโลมาว้าวเฮ้ยเห็นป่ะว้าวเด้โอ้ว้าวตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงไปดำน้ำกับปลาฉลามกันแล้วก็ปลาฉลามตัวใหญ่กว่าพี่บอมิกสูงกว่าพี่บอมิกนะคะก็คือแบบ2 เมตรกว่าเลยนะคะก็คือตัวใหญ่กว่าเฟิร์นซึ่งแบบเรากำลังจะดำน้ำกับปลาฉลามที่ตัวใหญ่กว่าเราอะเฮ้ยไปทุกคนตื่นเต้นไหมคนตื่นเต้นมากลงไปดำน้ำกันคืนนี้นะคะนี่เราได้รับจดหมายเชิญนะคะจากทาง Club Med นะคะบอกว่า we are delighted to invite you to an exceptional evening around the pool นะคะ starting at 7:15 p.m. นะคะซึ่งก็เร็วๆนี้เลยคือจะบอกว่าตั้งแต่วันก่อนแล้วนะเราก็มีได้รับจดหมายเชิญนะคะนี่ใบนี้นะเป็นตอนที่ชวนเรานะไปตอน Happy Lunch นะคะที่เราถ่ายให้ดูแล้วซึ่งพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนเป็นโซนพิเศษปกติแล้วเนี่ยบางคนอาจจะต้องแบบโดนเชิญว่าแบบเฮ้ยมาไหมอะไรเงี้ยแบบจ่ายเงินเข้าไปในโซนนี้แต่ว่าสำหรับแบบแขกพิเศษบางคนทางที่พักเขาก็จะเอาจดหมายมาวางในห้องเพื่อเชิญเลยนะคะซึ่งเรายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้ก็เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะแต่เห็นว่าวันนี้มันมีความพิเศษมีโชว์ด้วยนะเรา
แล้วก็มีธีมเป็น white theme มีคนจะเข้าว่าพอใส่ชุดขาวแล้วก็มีผู้ชายมาสวมแหวนให้อ่ะนึกย้อนไปแล้วก็เหมือนวันนั้นเลยนะเธอแบบหน้าตาไม่เล่นกับเขาเลยเป็นเช้าวันสุดท้ายนะคะที่เราจะอยู่ที่คลับเมดนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นวันท้ายสุดของทริปนะคือเราจะย้ายที่พักค่ะแต่ว่าที่ย้ายที่พักเนี่ยก็เพราะว่าแบบคือรู้สึกว่านานๆเราจะมีโอกาสได้มาทีเราก็เลยอยากจะแบบเที่ยวให้คุ้มอยู่แบบให้หลายวันที่สุดเนาะแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นึงอะเราก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนที่พักเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างเราจะได้สัมผัสความเป็นมัลดีฟแบบหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรานะคะก็จะต้องนั่งเรือนะคะจากที่พักเนี่ยกลับไปที่มาเลหรือว่าตรงสนามบินนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวที่พักใหม่เนี่ยก็จะรับเราจากที่สนามบินไปที่พักของเขานะคะซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูแต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนี่ตั้งแต่มาก็กินข้าวเช้าที่ห้องทุกวันเลยเพราะว่าห้องอาหารมันไกลมากนะคะเลยแบบไม่เดินก็สั่งกินที่ห้องนะคะเป็น room service เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนกลับนะคะบินแล้วนะคะก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งซีเพลนไปแต่ว่าเราก็จะต้องรอแขกคนอื่นซึ่งยังไม่ได้ลงจากไฟล์นะคะเพื่อรวมไปลำเดียวกันด้วยนะคะแต่ว่าการที่จะขึ้นซีเพลนเนี่ยเราก็จะต้องเช็คอินเหมือนเวลาขึ้นเครื่องบินปกติเลยก็คือเดี๋ยวเรามาเช็คอินกันก่อนนะคะอันนี้นะก็จะเป็นชื่อรีสอร์ทที่เขาสามารถว่าบินไปลงได้ซึ่งทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าเป็นตัวเล็กมากเพราะฉะนั้นถามที่พักแล้วกันนะคะว่าแบบมีซีเพลนหรือเปล่านะคะถึงแล้วนี่สนามบินแบบของ Seaplane นะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะที่ลูๆคือแอร์เย็นมากเลยแล้วก็จะมีพนักงานพาไปนะคะไปค่ะที่นี่นะก็จะมี Two Company นะคะที่จะมี Seaplane นะคะก็อย่างที่บอกว่าให้ลองถามที่พักนะจริงๆอ่ะมันก็จะนั่งเรือได้หมดทุกที่แหละแต่ว่าเผื่อใครแบบอยากไปเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็หรือว่าแบบไปแบบประสบการณ์ใหม่นะคะก็สามารถจะไปแบบ Seaplane แบบนี้ได้นะคะแล้วเขาก็จะมี lounge แบบนี้ด้วยนะคะดีมากนี่วิวข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะถ้าใครไม่กลัวร้อนก็มานั่งได้ก็จะได้วิวซีเพลนเยอะแยะแต่ไม่หมดเลยตรงนี้มีน้องจุดสีเหลืองอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าเฟิร์นไม่รู้เหมือนกันว่าลำของเฟิร์นเนี่ยจะเป็นลำไหนนะคะนี่จะอธิบายซีเพลนให้ทุกคนเข้าใจอีกนิดนึงคือจริงๆเมื่อกี้เฟิร์นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือซีเพลนมันเป็นแบบเครื่องบินที่เป็นแบบมันขึ้นลงในน้ำแบบเนี้ยมันจะไม่ใช่ล้ออ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคนเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอตอนขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเฟิร์นเห็นละตรงนั้นนะเขาขึ้นซีเพลนกันคือมันไกลมากซูมให้ดูอาจจะไม่ชัดนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการเลียดน้ำไปเรื่อยๆแบบตรงนู้นนะคะแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นคือจริงๆมันคล้ายๆเครื่องบินขึ้นปกติแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ล้อในการขึ้นเท่านั้นเองก็นี่จะเป็นการขึ้นซีเพลนครั้งแรกของเฟิร์นเลยค่ะนี่ทุกคนเขาจะให้วอเชอร์เรามานะคะเพื่อแลกของว่างแล้วก็น้ำ1 ขวดนะคะพี่บอมเลือกเป็นแซนด์วิชทูน่ามาค่ะก็ประมาณนี้แต่จริงๆมีให้เลือกเป็นครัวซองก็ได้ด้วยใช่ไหมก็แบบกินรองท้องแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อิ่มเนี่ยนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เราสามารถแบบไปซื้อขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่ดูน่ากินมากๆได้นะคะแต่ว่าเราอะสายประหยัดกินแค่นี้ก็พอแล้ว
านยังไงคะคน ใช่ สดชื่นที่สุด แม่หญิงการะเกดพี่หมื่นค่ะพี่หมื่นแม่หญิงสวยไหมคะ สวยมาก เอ๊ะนี่พี่หมื่นหรือพี่ร้าน พี่ อ๋อ ร้าน เจ้าสวยมาก พี่ร้าน ยัง เราก็จะมีสลัดและซุปเห็ดมาถึงก็มีฉลามมาต้อนรับเลยแต่ตัวนี้คือตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เหมือนที่ไปดำเมื่อวานเลย มันใหญ่มากอะพร้อมจะดูห้องหรือยังถ้าพร้อมแล้วมาดูห้องกันนี่ก็คือว่าห้องนะคะก็จะมีตรงนี้เป็นเตียงนะคะ ใหญ่โต และอยากจะให้ดูว่าวิวเนี่ยที่เรามองเห็นจากเตียงมันคืออะไร มันคือวิวทะเลแบบนี้มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีที่นั่งนะคะ ตรงนี้เป็นห้องฝั่งพระอาทิตย์ตกด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำมีห้องน้ำด้วยเดี๋ยวเราเดินมาดูกัน นี่เขาเหมือนตีฟองไว้ให้แล้วด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็น shower box นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นห้องสุขาที่มองวิวทะเลได้ด้วยนะคะ แต่เฟิร์นว่าทุกคนอาจจะอยากเห็นว่าข้างนอกเป็นยังไง เดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูข้างนอกดีกว่า เอ้ย ว้าววิตรงนี้ลงน้ำได้เลยว้ายเฮ้ยวิสูงอยู่นะเสียวตกจังวิตรงนี้แบบหน้าดำมากเธอหมายถึงว่าหน้าเขาอาจจะดำแล้วเพราะว่าตอนนี้แดดแรงมากเธอเขากลัวตกอ่ะเธอชอบไหมเขาชอบ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราจะดูพระอาทิตย์ตกที่ห้องกันนะคะเพราะว่าห้องเราเนี่ยมันเป็นแบบวิวพระอาทิตย์ตกเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเรื่องเศร้าเช้านี้ก็คือฝนตกแบบตกหนักมากตกแบบว่าเมื่อเช้านะคะนอนอยู่ในบ้านแล้วบ้านสั่นหึ่งแบบแล้ววันเนี้ยแผนคือดำน้ำตอนแรกอะคิดว่าแคนเซิลแน่นอนคือมันหนักแล้วน้ำทะเลแบบอย่างนี้เลยอะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะคะก็เริ่มดีขึ้นละตอนนี้ก็คือเหลือตกบ่อยๆแล้วก็คิดว่ายังออกเรือได้อยู่นะคะโล่งใจมากฉันว่าแบบฉันจะอดดำน้ำซะแล้วอะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกินข้าวเพื่อเก็บแรงไปดำน้ำกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูโซนกินข้าวที่นี่ด้วยนะคะว่าเป็นประมาณไหนยังไงนะคะออกไปดำน้ำสามารถดูจากเพจไปกันนะก็ได้นะคะพร้อมวันนี้แมนต้า วันนี้ไปดูอะไร นัดแมนต้าไว้ยังโทรนัดยัง โทรนัดแล้ว อ๋อโทรนัดแมนต้าอยู่เหรอ ใช่ งั้นได้เจอแน่นอน ใช่ คือออมนัดบอกว่าแมนต้าเนี่ยยิ่งฝนตกยิ่งมาเพราะฉะนั้นวันนี้คือคาดหวังนะคาดหวังสุดๆนะตอนเนี้ยนี่ออมนัดให้ยืมโกโปรมาด้วยใจดีมากคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะคือว่าเฟิร์นมีนะโกโปรเฟิร์นมีโกโปรแม็กนะคะเป็นกล้อง360องศาเหมือนกันแต่ทีนี้ประเด็นคือทุกคนน่าจะเห็นแล้วจากคลิปฉลามว่าแบบทำไมทุกอย่างมันเบลอไปหมดนะคะแล้วมันก็เป็นความรู้ใหม่ของเฟิร์นว่ากล้อง360เนี่ยถ้าเกิดว่าไปถ่ายใต้น้ำเนี่ยมันจะเบลอด้วย
ด้วยเลนส์ของมันนะคือเฟิร์นไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่ว่าด้วยเลนส์นูนๆของเขาเนี่ยมันทำให้เราถ่ายใต้น้ำแล้วเบลอยกเว้นว่าเราอาจจะต้องใส่ housing สักอย่างหนึ่งอะแล้วมันจะชัดแต่ว่าเราไม่มีแล้วเราแบบเสียใจมากเพราะว่าฟุตตอนฉลามคือมันเบลอมากเราก็เลยคิดว่าโอเคเราจะมาแก้ตัวกับแมนต้านะคะแต่แก้ตัวตอนนี้เอาของตัวเองมาไม่ทันแล้วอยู่บ้านก็เลยรีบออกมาดำหาแมนต้ากันแล้วนะอย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จว่า ประสบความสำเร็จอยู่เจออยู่ แต่เฟิร์นก็ได้อยู่จริง คือแบบคนเยอะมากแต่ว่าตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ได้อะไรแล้วเพราะว่าโอ้โหมีแต่เท้าคนอะแต่มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่แบบเฟิร์นแบบไม่ว่ายตามคนแล้วเพราะว่าคนเยอะมากเหนื่อยละแล้วอยู่ๆเขาก็ยูเทิร์นกลับมาตรงเฟิร์นพอดีเลยแล้วก็แบบคือเฟิร์นอะถ่ายแบบไม่ค่อยเห็นแต่ว่าคนอื่นถ่ายเฟิร์นอะติดเฟิร์นทุกคน เฟิร์นไหม ครั้งแรกรู้ว่าเราได้แพชชั่นใหม่เลยนะ หรอชอบ เพราะอยากดำน้ำคือเราอะเคยดำโอเพนแบบเรียนแล้วก็ดำรอบเดียวแล้วก็ไม่เคยดำอีกเลย เพราะว่าหนึ่งคือไม่มีบัดดี้ มันก็เลยไม่ได้มีเพื่อนไปแล้วก็ไม่มีแบบไม่ได้มีคนใกล้ตัวที่แบบจะชวนไปดำน้ำอ่ะเพราะว่าไม่มีใครดำ เราต้องไปตามหาร้อยตัวให้ได้แพชชั่นเราอะจริง ที่ไหนหรอถึงจะมี100 ตัว เดี๋ยวกลับมาอีก จริงเหรอ ๆ เรามาด้วย ห้ามหยุดมาเมาดิ มาด้วยนะชวนด้วย ใช่คลิปหน้าเฟิร์นต้องเจอ100 ตัว สาธุเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปดำหน้าหาดที่พักกันนะคะ จะไปหาน้องฉลามกันแต่น้องฉลามน่าจะหนีฉลามมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคนเขาไม่ได้กัดเรานะเขาหนี เพ เรา ราะว่า นะ ฉลามมันชอบงับคุณ โอ้ยส่วนผมเนี่ยชอบคุณงับ ผมนี่ออกจากเฟรมให้ไว ไปดำน้ำกันอีกรอบเรามีซีฟู้ดแพลตเตอร์นะคะก็จะเป็นแบบซีฟู้ดมาในจานแบบนี้เลยนะแต่ว่าถ้าเราจะขอให้เขาทำเป็น floating เนี่ยก็อาจจะเอาลงไปกินในพูลได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสารภาพเลยว่าเราอ่ะก็คงนั่งกินปกตินี่แหละค่ะแต่ว่าเพื่อภาพที่สวยงามแล้วเราก็จะขอถาดลอยน้ำเขามาเพื่อภาพที่สวยงาม แล้วเดี๋ยวก็ยกขึ้นมากินข้างบนเหมือนเดิมค่ะ
เลยว่าเราอยู่คืนสุดท้ายเราต้องกลับแล้วคือจะบอกว่าแบบชอบมาลดีฟมากคือมันเป็นรูทในฝันที่แบบจริงตอนแรกอะเราก็คิดนะก่อนที่จะมาถึงว่าแบบเฮ้ยเราก็เที่ยวมาเยอะมากแล้วเราก็เที่ยวทะเลเยอะมากไปแบบทะเลฝรั่งเศสหรืออะไรมาแล้วอะไรมันก็ไม่รู้ว่าแบบเราอะจะยังแบบตื่นเต้นกับทะเลอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะจริงๆทะเลไทยก็สวยแต่เฟิร์นอยากจะบอกเขาแบบมันคนละแบบกันคือไม่ได้บอกว่ามีอะไรดีกว่าอะไรแต่แบบทำไมพูดเหมือนจะปิดคลิปเลยพรุ่งนี้เฟิร์นยังมี floating breakfast นะทุกคนอย่าเพิ่งปิดนี้นะคือแค่จะบอกว่าแบบไวท์มันดีมากอะมันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือน้ำทะเลมันก็สีสวยมากๆตั้งแต่แบบที่สนามบินด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิจกรรมแบบออกไปหาปลาทุกวันเลยอะคือแบบแล้วมันดีมากมันมีปลาแบบมีน้องจุดมีน้องฉลามตัวใหญ่มากมีกระเบนที่แบบมันสามารถเจอได้อะแบบมาลดีฟดีมากแล้วชิลมากคือห้องดีวิวดีกระโดดลงหน้าบ้านเจอฉลามเงี้ยเจอแบบปลาอะไรไม่รู้เป็นฝูงใหญ่ๆเงี้ยคือมันแบบไว้มันดีมากเลยอะทุกคนพูดแล้วก็ไม่อยากกลับเลยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะมาลดีฟอยู่ใกล้กรุงเทพและมาง่ายกว่าที่คิดมากๆเฟิร์นจะต้องกลับมาใหม่ให้ได้แต่อย่าเพิ่งปิดหนีคือบอกเลยว่ายังไม่ได้จบทริปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกนิดนึงช่วยดูกันก่อนอย่าเพิ่งไปเนี่ยตอนเนี้ยจะไปนอนแล้วไม่อาบน้ำแล้วได้ไหมอะวันนี้เหนื่อยมาก ถ้าใครอยากตามเฟิร์นมาเที่ยวมาลดีฟนะคะอยากจะบอกว่ามาง่ายมากนั่งเครื่องจากไทยแค่ประมาณ3ชั่วโมงนิดๆเองนะคะแล้วก็ใช้แค่พาสปอร์ตไม่ต้องขอวีซ่าก็สามารถอยู่ได้นานถึง30วันเลยส่วนสกุลเงินเฟิร์นแนะนำให้แลกเป็น US dollars นะคะแล้วจริงๆที่เนี่ยสามารถเที่ยวได้แบบทั้งปีเลยแต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงธันวาถึงเมษาจะเป็นช่วงฤดูร้อนก็จะอากาศดีมากๆส่วนช่วงพีคของเขาจะเป็นมีนาถึงเมษาค่ะจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านลมมรสุมทำให้น้ำทะเลเนี่ยใสเป็นพิเศษเลยถ้าใครอยากมาดำน้ำดูปลาชัดๆก็แนะนำช่วงนี้เลยนะคะส่วนเฟิร์นกลับมาอีกแน่นอนเลยค่ะและก่อนจบบล็อกนี้นะคะจะพาไปดู outfit of the trip ด้วยถ้าเกิดว่าใครชอบบล็อกนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์ให้กำลังใจเฟิร์นด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย